คืนนี้เขานั่งอยู่กันเด็กแลกเปลี่ยนคู่คิดความเห็นการแลกเปลี่ยนคู่คิดความเห็นแล้วเอาข้อมูลต่างๆมาแปลงมาใหม่เฮ็ดให้ใหม่หมายความว่าปรุงใหม่ให้มันงามขึ้นเพราะว่ามันก็มีจุดอ่อนมันก็มีจุดแข็งอันนี้มันการต่อสู้มันต้องเป็นเส้นทุกคนจะบ่เป็นเพอร์เฟกต์แปลว่าพวกเขาสิพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละ with honesty อยู่ความซื่อสัตย์ที่พยายามเฮ็ดเวียกให้ได้มื้อนี้เวลาไปเว้ากับสหประชาชาติออกมาเพิ่นเว้าเองโลดเพิ่นบอกอยู่ในระดับที่ว่ามาตรฐานของ NGO สากลเด้เฮ็ดเด้อันเวียกอันนี้ก็ให้ย่องเอาคนนี้ย่องประชาชนเฮามานั่งฟังกันแม่นพวกท่านมานั่งนี่แม่นให้กำลังใจพวกข้าพเจ้าให้กำลังใจประธานให้กำลังใจพวกคนทุกคนเขาเฮ็ดน้ำกันลงเฮือน้ำกันสุดที่จะเอาความซื่อสัตย์มาเว้ากันเขาเฮ็ดแต่ความจริงเขาบอกคือความกี่ตัวมีมือหนึ่งไซสนะจะต้องเป็นของพวกเขา So hopefully more of you will be up here in the future and you'll get that speaking experience. สำคัญอันนี้สำคัญมื้อนี้เป็นพวก6คนมื้ออื่นต่อไปเป็นพวกทานอันนี้บ่มีอย่างบ่มีการดีเลี่ยงบ่มีแต่พวกเดียวนี้เฮ็ดได้โน่ต้องเฮ็ดน้ำกันเบิดทุกคนที่ไผที่มันต้องรับผิดชอบเอารับผิดชอบเดี๋ยวนี้คันอยู่อเมริกาก็มีทีมยังโปรเฟสชั่นอลอยู่ฝรั่งเศสก็มีละอยู่เยอรมันก็มีละอยู่ประเทศอื่นก็มีเขาต้องจับมือถือกันเข้ากันเอาความคิดที่ว่าบ่มีกลุ่มรวมมันออกผลประโยชน์ของชาติมีหยังแม่นเกี่ยวกับเรื่องเปลี่ยนปิ้นให้มีระบบประชาธิปไตยในลาวคันเฮาบ่มีจิตใจกว้างๆคันเฮาบ่เห็นการไกลแล้วเฮาจะบ่ไปบ่ได้นี่เพิ่นเว้ามาแล้วบ่มีหยังนะบ่มีไผเก่งแล้วบ่มีไผอันนั้นทุกคนฟังพร้อมกันละออกมามันเป็นผลงานของพวกเขาไปเว้าให้ใครเจ้าฟังมันก็เป็นตาฟังผมว่าบ่จำเป็นสิไปเฮ็ดจบเป็นศาสตราจารย์ใหญ่บ่หยังอันนี้บ่ได้โจมตีไปเรื่องนี้ครับเจ้าว่าแต่ให้มันออกจากใจแล้วความซื่อสัตย์ละเป็นไปได้เพราะนั้น So our last action today is we're going to do a candlelight vigil. So the candles to keep you warm outside, but also to light up people's consciences to think about Laos. So what we'll do together, after you talk and discuss a little bit more, is we'll leave from here. First, though, we like pictures. I know you like pictures, so we'll take pictures with everyone with their candles in front of this building with the UN flag and the Geneva flag and the Swiss flag. Then we'll march past the Russian embassy, go down, and then we'll have a ceremony in front of Gandhi. And that'll be when everyone's leaving the UN today. So everyone will see us, and they'll be like, what's going on? And then Laos, UPR tomorrow. So that will be our one peaceful candlelight vigil this evening. มื้อนี้หลังจากเขาล้มกันอยู่นี่เรียบร้อยแล้วมันสิมีพิธีการเสียถือเพิ่นเปรียบคือคนเฮานี่ตะกี้เห็นแสงตาบ่เห็นมันมืดบ่มีหยังบ่กำปั้นตีคิดตั้งแต่เรื่องบ้านเฮาเสียจังได๋ได้เฮาเสียจังได๋ได้มื้อนี้นี่ถึงเป็นเพียงมื้อการกองประชุมมื้อนี้มีแต่เครื่องมือเครื่องเวียกซื่อๆเด้อแต่ว่าผลงานที่ได้นี่แต่ว่ามันถูกต้องแล้วเพิ่นอยากให้พวกเขามีกำลังใจว่าการใต้เทียนไข่มันมีความหมายที่ว่าก่อนเฮาสิเมื่อบ้านเฮาสิใต้เทียนไข่หมายว่าเฮามีแสงสว่างส่องขึ้นอยู่ในสายตาของพวกเขาแล้วอันนี้สำคัญที่สุดเพิ่นสิพายางผ่านทูตรัสเซียทางรัสเซียแล้วเฮาไปมื้อเช้าไปเพิ่นอันตั้งบักใหญ่ตั้งขาขาดนะตั้งขาขาดมันมีความหมายเนี่ยนั่นน่ะบ่นอนรถต่ำกินเหล้าเมารถต่ำบ่เขามาตั้งมาเห็นไหมมันมีความหมายเลยไม่ได้หลายเนี่ยโมเมนต์แล้วคืออันนี้มันว่าความหมายทางการเมืองมันนักแน่นอยู่ครับเอามาฮอดอยู่นี่แล้วเขาเฮ็ดได้ป่านนี้แล้วเพิ่นพาเฮ็ดได้เป็นบุญวาสนาของพวกเขาแล้วสิเฮ็ดเวียกของเฮาตะกี้40ปีเฮ็ดแต่พ่อเป็นพ่อเป็นแม่ของเฮาเพิ่นก็พากันเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดจนเมื่อยบางคนก็ตายไปบางคนก็เป็นรัฐบาลอยู่หั่นจนฮอดมื้อจนสิตายพุ่นล่ะก็ยังมีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เฮาฮู้จักเขาเข้าใจแล้วมันมีผลมื้อนี้เฮาสิได้เห็นโครงการคืบหน้ามีหยังต่างๆแล้ววันนี้หลังจากเขาบอกกันเรียบร้อยแล้วเขาจะไปได้ถึงชาติLaotian flag Switzerland flag Geneva flag and United Nations flag ทุ่งจะเรียกว่าแล้วก็ทุ่ง United Nations ถือไปถ้าไปแยกได้กันแล้วก็ใต้แล้วหลังจากเขาใต้เทียนแล้วก็สิเป็นเวลาเดียวกันทั้งความคิดเสื้อถือของเขาก็เป็นศาสนาพุทธก็สิเป็นพระสงฆ์เพิ่นก็สิได้สูตรไซยันโตเนาะคนเนาะ
หลังจากพระสงฆ์สุสัญญาตูแล้วสมาชิกของเขานี่บางคนมานี่ก็เป็นศาสนาพุทธมันเป็นศาสนาคริสเตียนพี่น้องศาสนาคริสเตียนบางลาวก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่กดขี่กลุ่มหนึ่งนักก็เช่นเดียวกันเพราะว่าข้าเจ้าถ้าให้รัฐบาลช่วยก็ไม่ได้จะเตือนกับบุญอย่างนี้ก็จะขอย่อมือถือต้นฟ้าอาศัยเฟซมีความเชื่อถือข้าเจ้ามาซอยเพราะเหตุการณ์นั้นก็มีกฎหมายและมือนี้เขาเป็นก็มีหัวหน้าของเพิ่นเป็นทานคำสิงทำคำมุสาน้องได้นาประไตหลังจากผสมเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็มีพิธีประมาณ10 นาทีหรือ5 นาทีเท่านั้นระลึกถึงวิญญาณและกันระลึกถึงขอบใจที่ว่าพระเจ้าก็ว่าได้นะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกที่ซอยพวกเขาลักษณะทำนองนั่นแหละก่อนเขาสิเนื้อเดี๋ยวขึ้นมื้อเช้านี่แหละก่อนเขารอลงมาเช้า Yes. So the question was about the chair. I explained it to some people this morning. The chair is 3 legs. It's a symbol of the Landmine Convention. So the Landmine Convention is a good story about civil society, which you are, and governments. So the people of the world know how horrible landmines are. But the governments sometimes don't want to do anything because they put a lot of money into these weapons. So actually near where we sleep, there's a restaurant, a bar, lots of beer, called Pickwick. Pickwick is where the NGOs and the Canada government wrote the convention against landmines and that won the Nobel Peace Prize. And that chair symbolizes the landmine convention because many people lose their limbs, unfortunately, especially in your country. So tomorrow, we'll be there from 9 o'clock, but we'll have a rally from 9 and start at 10 through 12, and it'll be in front of the Landmine Convention Chair Monument, and also in front of the flags of the UN. If that's helpful. ตั้ง4 ขามันมีความหมาย3 ขา4 ขาขาแปลว่าขาดโลดอฟเกี่ยวกับเรื่องแลนด์ไม้บ้านเฮาห้องว่าดินระเบิดมีที่ในโลกมีประเทศต่างๆที่สิบ่มีอาวุธที่มักสันติภาพที่บ่เฮ็ดสงครามมันน่ะเขาเจ้าเซ็นสัญญากันเขาเจ้าเขียนอักขรนึงขึ้นขอตกลงขึ้นบ่อยากให้ใช้ดินระเบิดประเทศที่เขียนเบี้ยวตัวนี้นะเสนอขึ้นให้สำนักสร้างประชารัฐเพียงเนี่ยแล้วก็เขียนอยู่เมืองอันนี้นะแล้วบนเขาเจ้าเขียนแล้วบ่ไม่เขียนนั่งห้องการไปนั่งกินเหล้าเบียร์กันแล้วก็เขียนอยู่ห้องนะบนบาร์ใกล้ๆบนห้องไปขอพักเขามานะแล้วเอาตัวนั้นแหละมาแล้วมาเสนอทางแล้วได้ผ่านเขาเจ้าก็เรียกว่าเป็นสถานที่ตัวนั้นก็สำคัญเหมือนกันเป็นรัฐบาลแคนาดาเป็นผู้พาเขียนเรื่องแลนด์ไม้ตัวนี้แต่ว่าบางประเทศโดยเฉพาะเราเป็นสหรัฐอเมริการัสเซียประเทศจีนเขาจะบูเซนเพราะว่ามันมีความสำคัญเวลาเซ็นแล้วมันมีกฎหมายอันขณะนี้ไปเหตุของเขาจะมันมีหลายแนวแลนด์ไม้แท้ที่มันฆ่าทหารมันฆ่าประชาชนธรรมดาอันนั้นเรื่องนี้มันมนุษยธรรมจิตใจของเขาเจ้าแหละเขาเจ้าเขาผู้สอบเป็นต้องเซ็นสิแต่บางประเทศก็ไม่ได้เซ็นอันนี้อยากให้สมาชิกของเขาให้เข้าใจว่าที่มาของมันเป็นยังไงตัวตั้งนาซีตั้งแล้วมันสัญลักษณ์ของตัวนั้น And so that puts us where we are now. This evening, you'll go and march to the Gandhi statue with the candles. Tonight, everyone will have more sticky rice and eat. No more sticky rice. No more sticky rice? No, we have some more, but no pot. Well, I'm sure at our bunker we have more sticky rice. we have some more, but we don't have a stove. I can show you how to heat sticky rice. Maybe with the candles. Oh, that's a good idea. Yeah. But we'll go home tonight, we'll sleep, and then tomorrow morning is the 3rd phase, consideration. So the important thing is tomorrow at 2:30, Laos will be reviewed by all the countries of the world. Tomorrow. วันนี้เพิ่นเมานี่หลังจากเขาประชุมกันนี่เรียบร้อยแล้วเขาย่างออกไปนี่แฮกกระบวนไปแล้วไปใต้เทียนไขอยู่กันดีเป็นมหาคันที่นะมหาคันที่เป็นวีรบุรุษนักต่อสู้หรือใส่ความเป็นเรื่องยุติธรรมหรือใส่เรื่อง peaceful mean นี่นะและถือรับรู้แล้วเขาสิได้ไปเฮ็ดอยู่นั่นล่ะ
ลังจากเขาไปเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เมื่อบ้านมื้ออื่นเขาก็มีแอคทิวิตี้ของพวกเขาแต่ว่าสำคัญที่สุด2 โมงครึ่งเพิ่นบอกเองเมื่อกี้รัฐบาลลาวที่ได้ต้องได้มานั่งตอบสมาชิกสหประชาชาติเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่เขายกขึ้นฟังสะก่อนเพิ่นสิตอบกันได้ใดแล้วเขาเจ้าจดเอาแล้วข้อมูลแล้วเขาเจ้าสิถามกันเองรัฐบาลธรรมดาเขามาในมื้อนี้เด้แต่เขาฮู้แล้วว่าปัญหามันเป็นหยังเขาบ่มาเลย So at 2:30 we'll all be like this, but we'll sit in the bunker and watch it live on the webcast. And it's warmer there. สำหรับผู้ไปบ่ได้มื้อนี้เพิ่นสิเอาทีวีไปตั้งใส่อยู่ในบังเกอร์บนเฮาอยู่แล้วเบิ่งแล้วผู้ไปได้ก็มีพวกที่เขาให้เข้าได้นะพวกนี้มันมีบัตรมีหยังเคลียร์ได้จังว่าเข้าได้มันคนหลายเด้สิไปพูดภาคส่วนนึงเขาจะเบิ่งอยู่บ้านเฮาเองมีให้หน่อย And everyone at home, you can send them an email or call them and tell them to watch it as well, starting at 2:30 Geneva time. ทั่วโลกเบิ่งได้ผู้ใดคันผู้ใดมีโฟนเนาะมี iPad มีโฟนอินเทอร์เน็ตประธานเพิ่นได้ส่งอีเมลออกไปนะมัน4เท่าใดนี่ล่ะเบิ่งได้นะ access worldwide เบิ่งได้เท่านั้นน่ะสำหรับอื่น2:30 Geneva แต่ว่าคันทรีตัวเองว่าแต่ละบ้านนะแต่ละเขตนะแต่ละประเทศนะมันตกไปจากชั่วโมงเบิ่งเองได้ So what's important is 2 things. You'll be very happy crowd the more they talk about the human rights issues we wrote them about. When you hear those, I know everybody, like you do. You'll get very excited. So that's good. Even some people maybe who like Johnny Walker over there, maybe you guys should just have a drink every time they say, Sombat Sampon. You guys can just, Sombat Sampon. And you can just pick a word. Any human rights word you want, it'll be a new drinking game. Anytime they say, democracy. You guys can all take a drink. You can do that for 3.5 hours tomorrow. It's a new human rights drinking game. อันนี้เป็นเว้าเด้อเพิ่นบอกว่าสำหรับผู้อยู่บ้านนะก็ต้องดีใจเขาสิเซเลบเรชั่นเขาเจ้าจะเว้าเรื่อง human right คันเว้าเรื่อง human right มันตื่นใจเฮาแล้วมีการฉลองกันการฉลองมันมีหลายแนวบางคนก็กินเหล้าดื่มกันกอกกันนะเพิ่นแต่ว่าข้าพเจ้าบ่ให้อันนี้มันนอกของเพิ่นแล้วข้าพเจ้าอยากแนะนำแนวนี้คันสิกอกแนวนั้นนะให้ระมัดระวังเพราะว่าประตูมันก็เวลาล็อกแล้วนะไขบ่ได้เด้คอกสิมูก็บ่ได้ยินนะหนาวตายย้อนเลยอย่าหลงมองเด้ออันนั้นบังเกอร์ตัวนั้นมันบังเกอร์ใส่แล้วว่าอันนั้นแอสกินระเบิดนิวเคลียร์เขายิงกันเนี่ยสงครามโลกยังไงเด้อันนี้ลงไปอยู่ไหนอันนั้นแล้วประตูแต่ลานมันอันนั้นเด้มันกึบแล้วเด้อย่าสู้ไปนั่นจะอ่อนซ้อน So either at 6 o'clock tomorrow you'll be very drunk and happy, or maybe we don't get as many results as we should have gotten, but I think you'll be more drunk and happy. We'll see. But go ahead. I want them. Yeah. Be careful. Be careful. Don't over celebrate and end up locking himself or in the bunker. Yeah, no problem. That's why we keep the key. But the real thing is at 6 o'clock tomorrow, we need to have a discussion while celebrating of what to do next. So at 6 o'clock, we'll have at least 60 to 100 countries that have asked Laos questions. Each question, each recommendation, we can follow up with. Because Laos is supposed to respond to those countries of what it will do based on what those countries said. And in some of those countries, that's where you live. เตรียมไปโลดมื้อนี้หลังจากกันเพิ่นเฮ็ดรีวิว2 โมงครึ่งแล้วสำหรับ6 โมงพวกเขาจะต้องมานั่งรวมกันจดเอาข้อมูลต่างๆบ่ทุกคนจดเอาโลดเบิ่งกันจดเอาข้อมูลแล้วเฮามาตั้งคำถามกันว่าต่อไปนี่เฮาสิเฮ็ดหยังให้มันเหมาะสมเขาซอยซุบนิ้วนี่ไปให้เข้าใจตรงนั้นหมายเพราะคันสิเว้าแล้วเพิ่นพาอันนี้เป็นส่วนการเมืองเพิ่นให้เฮาจักให้เบิ่งไปเรื่อยๆจังซั่นเด้บ่เว้าแล้วก็แล้วเด้ต้องเข้าใจสักมื้อกินเหล้าก็กินได้แต่ว่าบึงแบบ6 โมงจะต้องมานั่งประชุมกันแล้วจะบอกให้เพิ่นฟังว่าเขาอยากได้เนี่ยปรึกษาหรือกัน So I'll be brief because I know you have more work to discuss today. But then we start the last 2 phases.
So starting tomorrow at 6 o'clock, we launch up until the adoption phase. The adoption will be in June. In June, the UN Human Rights Council will adopt the report from tomorrow, and there are 10 chances to speak in June. So we have to make sure ADL and other human rights democracy groups in Laos are here to speak in June, because you can speak in 2-minute speeches to say, one, if anything has changed from January 20th until June, and also to say what really needs to happen in the next phase, which is number 5, which is implementation. So the adoption will be in June, and after that it's implementation. Number 5. โอเคมื้อนี้แปลว่าอย่างน้อย60ประเทศเขาเจ้าสิถามรัฐบาลเราการถามเขาเจ้ารัฐบาลเขาเจ้าสิเป็นชาติลงมาแล้วเขาเจ้าสิ adoption หมายความว่ามีในส่วนใหญ่ของการเสนอประเทศสิรับประเทศรับรู้นะอันนี้นี่แม่รัฐบาลลาวจะต้องได้ปฏิบัติบัดนี้แหละ adoption ได้บัดนี้แหละเขาเจ้าสิมีข้อให้เพิ่นเราได้บัดนี้แหละเขาเจ้ารับรู้แล้วบัดนี้ล่ะประเทศต่างๆ60กว่าประเทศแล้วเพิ่นว่าได้ยินเฮาจะสิได้ยินแล้วเฮาสิเซ็นสโลอันนี้มันคันkick start this stage. That's right. Stage 4. 4. Implementation is number 5 and adoption number 4. Number 4. มื้อนี่แปลว่า adoption แปลว่ามัน kick start มันขั้นที่4แปลว่าขั้นที่4 adoption เนี่ยคันเขาเจ้ารายงานเราไปจะได้แล้วเฮาก็ต้องมาคุณให้มันนักเขาในตัวเขาจะต้องมาเข่งเขาอีกเอาเสียงเอาออกมาอีกมันสิมีขั้นตอนของมันแล้วสิได้มาน่ะสิได้ว่านี่มี is it 5 chance to talk 10 ใครมาแล้วได้สิ double 10เทื่อสิได้มาขึ้นมาอีกมารายงานได้บัดนี้ล่ะมันนั่งให้เจ้าเบิ่งสิแล้วรายงานเจ้าแบบเฮาเฮ็ดมื้อนี้นะเฮ็ดแนวเดียว ดีใจหลาย All right, so as you all know, tomorrow we start phase number 4, leading to the adoption, and the 5th one towards implementation. So tomorrow night we can all look at which recommendations and which questions we agree with, and which governments we'll meet with to follow up. Many of those governments might give aid, may also be able to put pressure in other ways. อันนี้หลังจาก adoption แล้วประเทศมันมีประเทศเนี่ยที่ได้รับรู้คำเสนอของพวกเขานี่นะ